ตัวชี้วัดแห่งสติวิธีวัดผลการเดินทางสู่ความสงบภายในของคุณสวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากคือตัวชี้วัดแห่งสติวิธีวัดผลการเดินทางสู่ความสงบภายในของคุณหลายคนเริ่มฝึกสตินั่งสมาธิเดินจงกรมฟังธรรมแต่ในใจมักมีคำถามว่าเราปฏิบัติถูกทางไหมทำมานานแล้วได้ผลหรือยังจะรู้ได้อย่างไรว่าจิตใจเราสงบขึ้นจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราปฏิบัติแบบงมงายแต่ทรงสอนให้รู้ด้วยตนเองเห็นผลด้วยตนเองวันนี้เราจะมาดูว่าตัวชี้วัดแห่งสติตามหลักธรรมคืออะไรบ้าง 1. ตัวชี้วัดแรกเรารู้ตัวได้เร็วขึ้นหรือไม่ในอดีตเมื่อโกรธเราอาจโกรธทั้งวันเมื่อฟุ้งซ่านใจอาจหลงไปเป็นชั่วโมงแต่เมื่อสติเกิดขึ้นสิ่งแรกที่เปลี่ยนคือเรารู้ตัวได้เร็วขึ้นโกรธแล้วยังโกรธอยู่แต่รู้ว่าอ๋อนี่คือความโกรธฟุ้งซ่านแล้วยังคิดแต่รู้ว่าตอนนี้ใจไม่อยู่กับปัจจุบันพระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อมีสติย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงดังนั้นไม่ต้องวัดที่ไม่มีอารมณ์แต่ให้วัดที่เรารู้ทันอารมณ์ได้เร็วแค่ไหนถ้ารู้ไวขึ้นแสดงว่าสติกำลังเจริญตัวชี้วัดที่ 2 ใจไม่ไหลตามอารมณ์แรงเหมือนเดิมเมื่อก่อนคำพูดคำเดียวอาจทำให้ทุกข์ทั้งวันเหตุการณ์เล็กน้อยอาจทำให้ใจพังแต่เมื่อฝึกสติไปเรื่อยๆเราจะเริ่มเห็นว่าอารมณ์มาแล้วก็ไปความคิดเกิดแล้วก็ดับนี่คือการเห็นไตรลักษณ์คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนเราไม่ได้แข็งกระด้างขึ้นแต่ใจอ่อนโยนขึ้นและมั่นคงขึ้นถ้าเราสังเกตว่าอารมณ์ยังมาเหมือนเดิมแต่พาเราไปได้น้อยลงนี่คือสัญญาณของความก้าวหน้าตัวชี้วัดที่ 3 ความเมตตาเพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องฝืนเมื่อสติเจริญปัญญาเริ่มทำงานเราจะเข้าใจว่าทุกคนล้วนมีเหตุปัจจัยของเขาจากคนที่เคยตัดสินผู้อื่นง่ายจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นจากคนที่โกรธตัวเองบ่อยจะเริ่มให้อภัยตัวเองได้พระพุทธเจ้าสอนว่าสติที่แท้จริงต้องเดินคู่กับเมตตาถ้าการปฏิบัติทำให้ใจอ่อนโยนขึ้นพูดน้อยลงแต่ลึกขึ้นฟังมากขึ้นตัดสินน้อยลงนี่คือเครื่องวัดที่สำคัญมากตัวชี้วัดที่ 4 ความทุกข์ยังมีแต่เราแบกน้อยลงการปฏิบัติธรรมไม่ใช่การทำให้ชีวิตไม่มีปัญหาแต่คือการไม่เพิ่มทุกข์ซ้อนเข้าไปในปัญหาเมื่อมีสติเราแยกออกได้ว่าอะไรคือเหตุการณ์อะไรคือการปรุงแต่งในใจทุกข์ทางกายยังมีแต่ทุกข์ทางใจลดลงพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลผู้มีสติย่อมไม่ถูกลูกศรดอกที่ 2ถ้าคุณเริ่มเห็นว่าปัญหายังอยู่แต่ใจไม่พังเหมือนเดิมแปลว่าคุณเดินมาถูกทางแล้วตัวชี้วัดสุดท้ายใจเริ่มอยู่กับปัจจุบันขณะโดยธรรมชาติในช่วงแรกเราต้องตั้งใจฝึกแต่เมื่อฝึกต่อเนื่องสติจะค่อยๆกลายเป็นนิสัยของใจรู้ลมหายใจโดยไม่ต้องบังคับรู้กายรู้ใจระหว่างทำงานรู้ทันความคิดก่อนจะพูดหรือทำนี่คือผลของสัมมาสติในอริยมรรคมีองค์ 8ไม่ต้องเก่งไม่ต้องพิเศษแค่รู้ตรงรู้จริงรู้สม่ำเสมอสรุปส่งท้ายการวัดผลของการปฏิบัติธรรมไม่ใช่การถามว่าสงบแค่ไหนแต่คือการถามว่าเรารู้ตัวเร็วขึ้นไหมใจเบาลงไหมเมตตามากขึ้นไหมทุกข์น้อยลงไหมพระพุทธเจ้าสอนว่าธรรมะคือของที่รู้ได้ด้วยตนเองขอเพียงคุณไม่เร่งไม่ท้อไม่เปรียบเทียบเดินไปทีละลมหายใจทีละความรู้ตัววันหนึ่งคุณจะพบว่าความสงบไม่ได้อยู่ปลายทางแต่เกิดขึ้นระหว่างทางที่มีสติขอให้ทุกท่านเจริญสติเจริญปัญญาและพบความสงบภายในตามทางของพระพุทธเจ้าครับสาธุ